สวัสดีครับผมแอมแมนนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ NS Gallery นะครับแต่เราไม่ได้มาพูดถึงการ์ดเกมนะเพราะเรามีคอนเทนต์พิเศษยิ่งกว่านั้นไปอีกนะครับผมได้ยินมาว่ามีเกม NFT สัญชาติไทย 100% มาแล้วนะครับผมแล้วก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขามีองค์ประกอบของการ์ดเกมเข้ามาเกี่ยวด้วยเกมนี้มีชื่อว่า Tales of Extonia นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมซึ่งก็คือ developer ของเกมนี้นะครับขอเชิญพี่ๆแนะนำตัวได้เลยครับสวัสดีครับผมชื่อเกียร์ครับผมเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นผู้ดีไซน์โทเค็นอมิกของเกมครับสวัสดีครับแจ็คครับผมเป็น Head Designer ครับวางแบบกราฟิกแล้วก็ออกแบบเกมเพลย์ครับผมสวัสดีครับผมชาญครับเป็น Technical Lead นะครับดูแลเรื่องการเขียนโปรแกรมอยากเสี่ยงโชคให้เล่นหวยแต่ถ้าอยากรวยต้องเล่น Tales of Extonia ผู้เล่นทุกคนน่าจะอยากทราบกันนะครับว่า Tales of Extonia เนี่ยมันเป็นมายังไงแล้วก็ต่างจากเกม NFT อื่นยังไงบ้างครับครับก็ Tales of Extonia นะครับเป็นเกมนะครับที่มีส่วนผสมของการ์ดเกมนะครับแล้วก็ RPG นะครับโดยเราดีไซน์ให้มีกลิ่นอายของยุค 90 มาปนด้วยนะครับสิ่งที่พิเศษเลยของเรานะครับก็คือตัว NFT นะครับซึ่งเป็นอาวุธนะครับโดยที่อาวุธของเราเนี่ยจะประกอบจากการ์ดหลายๆใบมารวมกันเป็น1เด็กการ์ดนะครับนั้นหมายความว่า1อาวุธก็จะมี1เด็กการ์ดนะครับทีนี้ก่อนที่ผู้เล่นจะเล่นเนี่ยต้องมีตัวละคร3ตัวนะครับหมายความว่าต้องมีอาวุธอย่างน้อย3ชิ้นนะครับแล้วก็ในอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยเนื่องจากว่ามีการ์ดนะครับหลายๆใบดังนั้นเนี่ยก็จะมีความสามารถต่างๆกันนะครับแล้วก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันด้วยนะครับโดยที่อาวุธของเราเนี่ยก็จะมีรวมกันได้มากถึง 12.5 ล้านรูปแบบเยอะมากๆนะครับเรียกว่า Key Fob นี่เยอะแล้วอันนี้ยิ่งเยอะก็ใบใหญ่เลยนะครับผมก็ในช่วงแรกนะครับก็จะมาในรูปแบบของกล่องสุ่มก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการคราฟติ้งนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะมาคราฟนะครับอาวุธนะครับแล้วก็พอคราฟอาวุธแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะวางขายใน Marketplace หรือว่าเอาไปใช้เองก็ได้ครับโดยดีเทลของเรื่องของการคราฟเนี่ยเราก็จะขออุบไว้ก่อนนะครับแล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นเลยนะครับก็คือว่าในช่วงแรกเนี่ยเราจะมีระบบ Free to Play ด้วยนะครับก็สำหรับผู้ที่จะเข้ามาเล่นในช่วงแรกๆเลยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้แต่ว่าในเรื่องของตัว Free to Play เนี่ยอาจจะไม่ได้มีตลอดไปครับผมก็ฟังดูน่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆรวมถึงมีการเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับโดยเฉพาะพวกอาวุธเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูภาพจริงๆภายในเกมกันดีกว่าครับจากหน้าเมนสกรีนนะครับเราจะมีให้เลือกหลายส่วนนะครับทั้งการจัดการทีมนะครับการเปลี่ยนอาวุธนะครับการเข้าโหมดการต่อสู้แบบ PVE นะครับหรือ PVP ส่วนที่จะยังไม่มีในเกมเวอร์ชันแรกนี้ก็คือการคราฟติ้งนะครับซึ่งจะมาในช่วง Open Beta นะครับในส่วนของทีม Management นะครับเราจะใช้หน้าทีม Management เนี่ยเลือกตัวละคร3ตัวนะครับเข้ามาจัดการในทีมของเราโดยที่ตำแหน่งในการยืนเนี่ยก็จะมีผลต่อการต่อสู้ด้วยนะครับเราจะอธิบายทีหลังในตอน PVP นะครับส่วนสแตทของตัวละครเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด4อย่าง1ก็คือ HP นะครับยิ่งเยอะก็จะยิ่งอึดนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเลือดเยอะนั่นเองนะครับ2ก็คือ Attack นะครับยิ่งเรามี Attack เยอะเนี่ยตัวละครนั้นก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้นนะครับ3ก็คือสปีดนะครับยิ่งเรามีสปีดเยอะเท่าไหร่นะครับตัวละครนั้นก็จะยิ่งโจมตีได้เร็วกว่าตัวอื่นนะครับ4ก็คือลัคนะครับยิ่งเรามีลัคเยอะเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะโจมตีคริติคอลได้สูงขึ้นนะครับและสามารถวางดีบัฟได้แม่นยำขึ้นครับเราจะสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ที่หน้า Armory โดยอาวุธจะมีการ์ดทั้งหมด4แบบการ์ดสล็อตที่1และสล็อตที่2จะมีแบบละ2ใบส่วนการ์ดสล็อตที่3และสล็อตที่4จะมีแบบละ1ใบอาวุธที่มีการ์ดต่างกันจะทำให้หน้าตาของอาวุธแตกต่างกันไปอีกด้วยองค์ประกอบหลักๆที่สำคัญของการ์ดคือ Action Point จะอยู่ที่มุมขวาบนค่านี้จะเป็นการบอกว่าเรามี Resource Point ที่จะเล่นการ์ดใบนั้นได้หรือไม่ส่วนมุมขวาบนก็คือ Type หรือชิ้นของการ์ดส่วนสีก็คือ Element ของการ์ดซึ่ง2อย่างนี้จะมีผลต่อความสามารถของการ์ดที่เขียนอยู่ในกรอบด้านล่างส่วนค่าที่อยู่ในวงกลมทางด้านซ้ายมือคือค่า Combat Value โดยไล่จากบนลงล่างคือค่าพลังโจมตีพลังป้องกันและความเร็วซึ่งจะแตกต่างกันออกไปตามที่ตัวละครนั้นๆกับอาวุธที่ตัวละครนั้นถืออยู่ในส่วนของ PVE Mode นะครับหรือที่เรียกว่า Adventure Mode เนี่ย World Map เราจะมีทั้งหมด5 Area นะครับซึ่งมอนสเตอร์ในแต่ละ Area เนี่ยก็จะมีท่าที่แตกต่างกันออกไปนะครับยกตัวอย่างเช่นใน Map Nature เนี่ยนะครับเราจะมีสเตจย่อยอยู่ทั้งหมด6สเตจนะครับเราจะต้องผ่านสเตจแรกให้ได้ก่อนถึงจะสามารถไปยังสเตจต่อไปได้ส่วนในเวลาที่เราสู้กับศัตรูจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราอดใจรอไปลองเล่นเกมจริงๆดูนะครับฟังดูน่าสนใจมากๆนะครับผมมีองค์ประกอบจากหลายๆเกมที่เราเคยเล่นกันมานะครับผมในรูปแบบที่พิเศษในสไตล์ของ Tales of Extonia เองนะครับผมส่วนตัวชอบระบบที่อาวุธค่อนข้างเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยเนาะตามที่ flexible เลยนะครับผมโอเคครับ
ก็คราวนี้มาถึงเรื่องสำคัญแล้วซึ่งคือระบบการเล่นนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะเปิดเผยระบบการเล่นกันด้วยครับ Tales of Estonia เนี่ยเป็นการ์ดเกมนะครับดังนั้นมันก็เลยมีความซับซ้อนนะครับแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับยังไงเนี่ยเรามาดูคลิปนี้นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่บ่งบอกเลยตั้งแต่ต้นตั้งแต่ Combat Phase นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเราไปชมกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นคอมแบทในการจั่วการ์ด6ใบและได้รับ2 AP ผู้เล่นจะสามารถดูค่าสเตตัสของตัวละครและการ์ดต่างๆได้โดยคลิกที่ตัวละครของทั้งสองฝั่งเมื่อเราเลือกใช้การ์ดแล้ว AP จะถูกลดลงจากในพูลแต่ว่ายังจะไม่ถูกใช้งานไปจริงๆหากเราเปลี่ยนใจกด Cancel การ์ด AP จะถูกคืนลงในพูลโดยอัตโนมัติจนกว่าเราจะกด End Turn AP ถึงถูกใช้งานไปจริงๆแล้วเราจะเข้าสู่ออโต้คอมแบทโดยตัวละครจะโจมตีเริ่มจากการ์ดใบที่เร็วที่สุดก่อนหรือมีสปีดสูงสุดไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงสปีดต่ำสุดของทั้งสองฝั่งเมื่อเราเริ่มต้นเทิร์นที่2เราจะจั่วการ์ด4ใบและได้รับ3 AP จะมีแต่เทิร์นแรกเท่านั้นที่เราจะได้รับ2 AP และจั่วการ์ด6ใบส่วนเรื่องเป้าหมายการโจมตีนั้นจะเป็นแบบออโต้ปกติแล้วเราจะทำการโจมตีที่ตัวละครตัวแรกสุดเสมอยกเว้นในการ์ดจะเขียนแตกต่างไปเช่นโจมตีตัวหลังสุดหรือว่าโจมตีตัวละครทุกตัวหากต้นเทิร์นแล้วการ์ดในมือเราเกิน12ใบเราจะต้องทำการทิ้งการ์ดจนเหลือ12ใบก่อนถึงจะเริ่มเล่นต่อได้อีกเรื่องที่อยากอธิบายเพิ่มเติมคือเรื่องของบัฟและดีบัฟปกติแล้วเบสิกบัฟจะเพิ่มค่า Attack ปีกหรือลัก 5% ต่อ1สแต็กโดยจะเพิ่มได้สูงสุดถึง5สแต็กส่วนดีบัฟนั้นจะให้ผลตรงกันข้ามจะต่างกับตอนที่ดีบัฟมีโอกาสจะวางไม่ติดได้โดยจะขึ้นเป็นคำว่า fail ค่าของบัฟและดีบัฟที่เป็นแบบเดียวกันจะหักล้างกันยกตัวอย่างเช่นหากเรามีบัฟ Attack อยู่2สแต็กถ้าเราโดนบัฟดีบัฟ Attack ไป1สแต็กบัฟ Attack ของเราก็จะลดลงเหลือ1สแต็กด้วยจะมีบัฟและดีบัฟอีกหนึ่งประเภทที่จะมีผลตอนจบเทิร์นนั่นก็คือ Poison และ Regeneration ซึ่งจะเพิ่ม HP หรือ HP ตามสแต็กตอนจบเทิร์นยังมีบัฟและดีบัฟพิเศษอีก4ประเภทซึ่งจะส่งผลรุนแรงมากแต่ว่าจะส่งผลเพียงแค่เทิร์นเดียวเท่านั้นส่วนบัฟและดีบัฟที่เป็นเบสิกนั้นจะส่งผลไปจนจบคอมแบทจนกว่าจะมีการล้างออกโดยความสามารถของการ์ดหรือว่าโดนบัฟและดีบัฟประเภทสงครามจะมีการ์ดอีกหนึ่งประเภทที่ต่างจากการ์ดอื่นคือการ์ด Healing ซึ่งการ์ดพวกนี้จะเพิ่ม HP ตัวละครที่ต่ำสุดฝั่งเราแทนการโจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามการ์ดในเด็กของเราจะมีทั้งหมด18ใบโดยเกิดจากอาวุธ3ชิ้นละ6ใบหากเราจั่วการ์ดจนหมดเด็กจะชัฟเฟิลดิสการ์ดพายเข้าไปแล้วจึงจะเริ่มต้นจั่วใหม่ถ้าหากมีตัวละครไหนที่ตายไปแล้วการ์ดของตัวละครนั้นจะถูกนำออกจากเด็กไปหากเราจะถึง6เทิร์นแล้วมีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นในสนามจะเกิดหมอกพิษซึ่งจะทำให้ตัวละครทั้ง2ฝั่งติดพอยซัน1สแต็กตอนต้นเทิร์นของทุกเทิร์นนอกจากนี้ยังมีผลของเรื่องธาตุของการ์ดด้วยก็คือการ์ดจะมีทั้งหมด5ธาตุรวมถึงตัวละครด้วยการ์ดจะมี Elemental Advantage โจมตีใส่ตัวละครที่มีธาตุพลังทางแรงขึ้น 20% โดยฝ่ายจะชนะ Nature จะชนะ Frost จะชนะฝ่ายส่วน Holy และ Shadow จะได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันเองและนี่ก็คือระบบทั้งหมดของ Combat ใน Tales of Estonia ครับโอเคครับยิ่งดูยิ่งอยากเล่นนะครับผมก็มีอินโฟเมชันประมาณนึงเลยนะครับผมก็ค่อนข้างลึกกันเลยแต่ก็น่าสนใจมากๆทีเดียวนะครับผมคนดูเนี่ยอยากติดตามข่าวสารอัปเดตกันได้ที่ไหนบ้างครับผมครับก็ติดตามได้ที่ทางลิงก์นี้ได้เลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวโฮมเพจของเรา talesofestonia.com นะครับแล้วก็เรามีโซเชียลมีเดียนะครับในทุกช่องทางเลยทั้ง Facebook Twitter Discord ครับผมก็ขอบคุณสำหรับร้านสวยๆที่ไว้ใช้ถ่ายทำวันนี้นะครับขอรบกวนคุณแอมฝากร้านหน่อยครับผมโอเคครับขอบคุณครับก่อนจากกันไปนะครับขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับ NX Gallery นะครับผมใครที่เป็นแฟนๆการ์ดเกมไม่ว่าจะเป็น Pokemon Card Magic the Gathering Digimon หรือว่าการ์ดเกมต่างๆมากมายนะครับผมรวมถึงส่วนรวม TCG Accessory มากที่สุดในประเทศไทยนะครับอย่าลืมแวะกันมาได้นะครับที่ NX Gallery ลาดพร้าว78และเรามีสาขาที่ BTS RD ด้วยส่วนใครที่สะดวกออนไลน์สามารถเข้า Shopee ค้นหาชื่อร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้ากับ Tales of Estonia ครับผมอยากเป็นเศรษฐีต้องมี Extol